บทเรียนที่10บทเรียนที่10เช้าแล้วเริ่มต้นวันใหม่เช้าแล้วเริ่มต้นวันใหม่อาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานแต่งหน้าแต่งหน้าทาแป้งทาแป้งเขียนคิ้วเขียนคิ้วทาปากทาปากฉันทำงานที่สีลมฉันกำลังรอรถไฟฟ้าสายสีลมฉันทำงานที่สีลมฉันกำลังรอรถไฟฟ้าสายสีลมฉันชอบอ่านหนังสือบนรถไฟฉันชอบอ่านหนังสือบนรถไฟผมชอบงีบหลับบนรถไฟผมชอบงีบหลับบนรถไฟฉันชอบเล่นโทรศัพท์มือถือบนรถไฟฉันชอบเล่นโทรศัพท์มือถือบนรถไฟใกล้จะถึงแล้วฉันต้องลงสถานีหน้าใกล้จะถึงแล้วฉันต้องลงสถานีหน้านี่คือที่ทำงานของฉันนี่คือที่ทำงานของฉันฉันมีเพื่อนร่วมงานหลายคนฉันมีเพื่อนร่วมงานหลายคนวันนี้ฉันมีประชุมวันนี้ฉันมีประชุมแต่ฉันหิวข้าวมากแต่ฉันหิวข้าวมากคุณบีเป็นยังไงบ้างคุณบีเป็นยังไงบ้างดีค่ะวันนี้ประชุมตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้ออกมาทานข้าวดีค่ะวันนี้ประชุมตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้ออกมาทานข้าวแล้วคุณเป็นอย่างไรบ้างแล้วคุณเป็นอย่างไรบ้างผมยุ่งมากเลยคิดว่าสัปดาห์หน้าจะลาพักร้อนผมยุ่งมากเลยคิดว่าสัปดาห์หน้าจะลาพักร้อนตัวเลขไทย91ถึง100ตัวเลขไทย91ถึง100
91 91 92 92 93 93 94 94 95 95 96 96 97 97 98 98 99 99 100 100เปิดประตูเข้ามาเลยครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับดิฉันขอลาพักร้อน5 วันค่ะดิฉันขอลาพักร้อน5 วันค่ะไม่มีปัญหาครับส่งใบลาพักร้อนที่เลขาได้เลยครับไม่มีปัญหาครับส่งใบลาพักร้อนที่เลขาได้เลยครับชัยโยได้พักร้อนแล้วชัยโยได้พักร้อนแล้วดิฉันเอาใบลามาส่งนะคะดิฉันเอาใบลามาส่งนะคะฉันไม่ไปโรงเรียนวันนี้ฉันไม่ไปโรงเรียนวันนี้เมื่อวานฉันไปตลาดเมื่อวานฉันไปตลาดพรุ่งนี้ฉันไม่ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ฉันไม่ไปโรงเรียนฤดูในไทยฤดูในไทยผมชอบหน้าร้อนผมชอบหน้าร้อนคุณชอบหน้าอะไรฤดูอะไรคุณชอบหน้าอะไรฤดูอะไรผมชอบหน้าฝนผมชอบหน้าฝนคุณชอบฤดูอะไรคุณชอบฤดูอะไรผมไม่ชอบหน้าฝนผมไม่ชอบหน้าฝนผมก็ไม่ชอบหน้าฝนผมก็ไม่ชอบหน้าฝนผมชอบหน้าหนาวผมชอบอากาศเย็นผมชอบหน้าหนาวผมชอบอากาศเย็น